ซีโนไทยเปิดความคืบหน้างานออกแบบปรับพื้นที่ท่าอากาศยานอุตภาวและเมืองการบินภาคตะวันออกคืบหน้าแล้วกว่า 50%กรมการขนส่งทางรางเช็คความพร้อมรถไฟฟ้าสายสีชมพูขาดต้นปี 2566 เปิดให้บริการเฟสแรกเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ทาง Up Future Channel ได้เลยครับเรามาเริ่มต้นกันที่เรื่องราวแรกโดยเป็นรายงานข่าวจากกรุงเทพธุรกิจที่ได้มีการอัปเดตความคืบหน้าของโครงการก่อสร้างสนามบินอุตภาวและเมืองการบินภาคตะวันออกนะครับโดยทางกรุงเทพธุรกิจได้รายงานว่าโครงสร้างพื้นฐาน2โครงการซึ่งมีความคืบหน้ามากขึ้นโดยภาครัฐจะมีการออกหนังสือให้เริ่มงานหรือว่า NTP ให้เอกชนคู่สัญญาในเดือนตุลาคม 2565 นี้รวม2โครงการด้วยกันซึ่งทั้ง2โครงการล้วนเป็นโครงการสำคัญของเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่า EEC ซึ่งมีกำหนดแล้วเสร็จในปี 2568 ถึงปี 2569 โดยทั้ง2โครงการได้แก่โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินดอนเมืองสุวรรณภูมิอุตภาวซึ่งณขณะนี้ส่งมอบพื้นที่ช่วงสุวรรณภูมิถึงอุตภาวและรวมถึงงานสาธารณูปโภคก็มีการรื้อเสร็จแล้วและการรถไฟแห่งประเทศไทยพร้อมส่งมอบพื้นที่ 100% ให้เอกชนเข้าพื้นที่เตรียมก่อสร้างโครงการที่2ได้แก่โครงการพัฒนาสนามบินอุตภาวและเมืองการบินภาคตะวันออกโดยการลงทุนส่วนภาครัฐนั้นทางกองทัพเรือออกแบบทางวิ่งที่2เสร็จเรียบร้อยงานปรับถมดินลานจอดศูนย์ซ่อมบำรุงอากาศยานแล้วเสร็จ 100% และงานปรับถมที่ดินทางวิ่งที่2ก้าวหน้าเกินกว่า 80%และเอกชนคู่สัญญาเข้าพื้นที่เพื่อสำรวจและเตรียมก่อสร้างแล้วในส่วนของโครงการพัฒนาสนามบินอุตภาวและเมืองการบินภาคตะวันออกนั้นมีบริษัทอุตภาวอินเตอร์เนชั่นแนลเอวิเอชั่นจำกัดหรือว่า UTA ซึ่งเป็นเอกชนคู่สัญญาซึ่งเป็นการร่วมลงทุนระหว่างบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนถือหุ้น 45% บริษัท BTS Group Holding จำกัดมหาชนถือหุ้น 35%และบริษัทซีโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่นจำกัดมหาชนถือหุ้น 20% และมีผู้บริหารสนามบินนานาชาตินาริตะเป็นพันธมิตรพัฒนาสนามบินนายภาคภูมิศรีชำนิกรรมการผู้จัดการบริษัทซีโนไทยเอนจิเนียริ่งแอนด์คอนสตรัคชั่นจำกัดมหาชนที่รับผิดชอบงานส่วนโยธาได้ระบุว่าทางบริษัทอยู่ระหว่างการออกแบบงานก่อสร้างปรับพื้นที่และจัดหาอุปกรณ์เพื่อเตรียมก่อสร้างโครงการท่าอากาศยานอุตภาวทันทีที่สำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกใบอนุญาตให้เข้าพื้นที่เริ่มงานก่อสร้างหรือว่า NTP โดยปัจจุบันบริษัทได้รับมอบจากทาง UTA ในการทำข้อตกลงจัดสรรงบประมาณ 1,800 ล้านบาทเพื่อให้บริษัทเริ่มงานออกแบบการก่อสร้างในส่วนของอาคารผู้โดยสารซึ่งเป็นระยะแรกของการพัฒนาท่าอากาศยานอุตภาวและเมืองการบินภาคตะวันออกซึ่งทางบริษัทได้มีการออกแบบงานดังกล่าวคืบหน้าไปแล้วกว่า 50% และทยอยเริ่มงานก่อสร้างได้ทันทีหากได้รับอนุมัติเข้าพื้นที่นายภาคภูมิยังได้กล่าวต่อไปนะครับว่าขณะนี้กำลังทำในส่วนที่ดำเนินการได้ก่อนก็คือการเตรียมพร้อมอุปกรณ์ก่อสร้างเข้าไปปรับพื้นที่งานที่ทำได้ส่วนการออกแบบแม้จะคืบหน้ากว่า 50% แต่ทยอยก่อสร้างได้ทันทีหากเข้าพื้นที่ได้เพราะงานก่อสร้างไม่จำเป็นต้องดำเนินการในพื้นที่ทั้งหมดทยอยก่อสร้างทีละส่วนได้ทั้งนี้นะครับทาง EEC น่าจะอยู่ในขั้นตอนการเจรจารายละเอียดรายงานผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่า EIA และรวมถึงแผนงานก่อสร้างท่าอากาศยานอุตภาวและเมืองการบินภาคตะวันออกที่ต้องเกี่ยวเนื่องกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินโดยกำหนดก่อนหน้านี้คาดว่าจะเข้าพื้นที่ได้ในต้นปี 2565 แต่ภาพรวมขณะนี้แม้จะเข้าพื้นที่ล่าช้ากว่าแผนแต่ทาง UTA มั่นใจว่าจะไม่กระทบภาพรวมของโครงการเพราะว่าปัจจุบันได้เริ่มทำงานในส่วนที่ดำเนินการได้แล้วสำหรับโครงการท่าอากาศยานอุตภาวและเมืองการบินภาคตะวันออกเป็นโครงการที่ต้องใช้งบลงทุนรวม 2.9 แสนล้านบาทเป้าหมายเพื่อพัฒนารองรับการขนส่งทางอากาศทั้งการขนส่งผู้โดยสารและการขนส่งสินค้าโดยต้องพัฒนาทางวิ่งมาตรฐาน2ทางวิ่งที่มีความยาว 3,500 เมตรมีหลุมจอดอากาศยานรวม124หลุมส่วนอาคารผู้โดยสารเมื่อก่อสร้างเสร็จแล้วทุกระยะจะมีขนาดพื้นที่ 450,000 ตารางเมตรสามารถรองรับผู้โดยสารได้มากกว่า60ล้านคนต่อปี
ซึ่งแผนการพัฒนาดังกล่าวนะครับจะแบ่งเป็นทั้งหมด4ระยะด้วยกันก็คือระยะที่1แผนพัฒนาของ UTA ในวงเงินลงทุน 50,000 ล้านบาทซึ่งจะมีการพัฒนาอาคารผู้โดยสารพื้นที่ 157,000 ตารางเมตรพื้นที่กิจกรรมเชิงพาณิชย์อาคารจอดรถศูนย์ขนส่งภาคพื้นดินและหลุมจอดอากาศยาน60หลุมจอดซึ่งคาดหมายว่าจะแล้วเสร็จในปี 2567 ซึ่งสามารถจะรองรับผู้โดยสารได้ปีละ 15.9 ล้านคนระยะที่2พัฒนาอาคารผู้โดยสารให้มีพื้นที่เพิ่มขึ้น 107,000 ตารางเมตรติดตั้งระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติหรือว่า APM และระบบทางเดินเลื่อนรวมทั้งเพิ่มหลุมจอดอากาศยานอีก16หลุมจอดซึ่งคาดหมายว่าจะแล้วเสร็จในปี 2573 ซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 30 ล้านคนต่อปีระยะที่3งานก่อสร้างส่วนต่อขยายอาคารผู้โดยสารเพิ่มเติมจากระยะที่2โดยเพิ่มเติม 107,000 ตารางเมตรเพิ่มรถขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัติหรือว่า APM อีก1ขบวนรวมทั้งเพิ่มหลุมจอดอากาศยานอีก34หลุมจอดแล้วเสร็จในปี 2585 ซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 45 ล้านคนต่อปีและในระยะที่4นะครับจะเป็นการก่อสร้างอาคารผู้โดยสารหลังที่2โดยมีพื้นที่เพิ่มขึ้นอีก 82,000 ตารางเมตรพร้อมทั้งติดตั้งระบบเช็คอินแบบอัตโนมัติรวมทั้งเพิ่มหลุมจอดอากาศยานอีก14หลุมจอดซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จประมาณปี 2598 ซึ่งสามารถรองรับผู้โดยสารได้สูงสุด 60 ล้านคนต่อปีเรามาต่อกันที่ความคืบหน้าของโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูนะครับโดยไปรายงานข่าวจากกรมการขนส่งทางรางกระทรวงคมนาคมซึ่งกรมการขนส่งทางรางได้มีการลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าโครงการก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีชมพูบริเวณสถานีวัดพระศรีและสถานีหลัก4เพื่อติดตามความพร้อมก่อนเปิดให้บริการโดยเมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2565 เจ้าหน้าที่ของกรมการขนส่งทางรางได้มีการลงพื้นที่ก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูช่วงแครายมีนบุรีบริเวณสถานีวัดพระศรีมหาธาตุและสถานีหลัก4เพื่อติดตามความก้าวหน้างานก่อสร้างความพร้อมการทดลองและการเตรียมเปิดให้บริการเดินรถซึ่งในการลงพื้นที่ครั้งนี้ได้มีการรับฟังบรรยายสรุปความคืบหน้างานก่อสร้างและสำรวจความคืบหน้าสถานีวัดพระศรีมหาธาตุซึ่งเป็นสถานีเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสถานีวัดพระศรีมหาธาตุของรถไฟฟ้าสายสีเขียวช่วงหมอชิดสะพานใหม่คูคตซึ่งมีทางเชื่อมต่อกันโดยตรงบริเวณพื้นที่สำหรับผู้โดยสารที่ชำระค่าโดยสารแล้วซึ่งจะทำให้เกิดการเชื่อมโยงแบบไร้รอยต่อซึ่งขณะนี้การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างการปรับระบบให้สามารถใช้งานได้อย่างไร้รอยต่อในส่วนของสถานีหลัก4ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งสถานีที่มีการเชื่อมต่อกับสถานีหลัก4ของรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงซึ่งมีโครงสร้างทางเดินเชื่อมต่อหรือว่าสกายวอล์กระหว่าง2สถานีเมื่อเปิดให้บริการจะทำให้การเดินทางสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นโดยความคืบหน้าณปัจจุบันของการก่อสร้างโครงการมีความคืบหน้าในภาพรวมคิดเป็นร้อยละ 90.55 โดยแบ่งเป็นงานโยธาร้อยละ 91.74 และงานระบบไฟฟ้าร้อยละ 89.39 สำหรับปัญหาและอุปสรรคที่พบในการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีชมพูมี 2 ประเด็นหลักด้วยกันได้แก่การขาดแคลนแรงงานจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 และโครงสร้างบางส่วนอยู่ในเขตพื้นที่ก่อสร้างของโครงการอื่นซึ่งทางรฟม.ได้มีการหารือแนวทางการดำเนินการร่วมกับหน่วยงานเจ้าของโครงการอย่างใกล้ชิดแล้วเร่งดำเนินการก่อสร้างในส่วนอื่นไปพลางก่อนเพื่อให้แล้วเสร็จและสามารถเปิดเดินรถได้ตามแผนนอกจากนี้ยังได้เร่งรัดผู้รับสัมปทานในการคืนพื้นผิวจราจรบางส่วนเช่นบริเวณถนนแจ้งวัฒนะและบริเวณถนนรามอินทราให้แล้วเสร็จภายในสิ้นปีนี้ในส่วนของแผนการเปิดให้บริการในบางช่วงนะครับเฟสแรกตั้งแต่สถานีมีนบุรีถึงสถานีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติจะเปิดในช่วงต้นปี 2566 ยกเว้นสถานีนพรัตน์และสถานีโทรคมนาคมแห่งชาติและรวมถึงอาคารจอดแล้วจอดและจะมีการเปิดให้บริการเต็มรูปแบบทุกสถานีในเดือนกรกฎาคม 2566 ครับผมและนั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะครับความคืบหน้าของโครงการต่างๆเพื่อนๆสามารถติดตามได้ทาง Up Future Channel ในตอนต่อๆไปได้เลยครับ